สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับโพคลิปนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกิฟนะครับผมเป็นกิฟรัดสายแลนนะครับผมเก็บสายไฟนะครับตัวนี้จะเป็นตัวพลาสติกคอยครอบสายนะครับยังไงติดตามชมกันนะครับจากกิฟรัดสายแลนครับผม